เช้าวันที่19นะครับทีมงานแสงนะครับนี่ครับวันนี้นำทีมหัวหน้าต่อนะครับยันเทิดแล้วก็จันนุกนะฮะแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ อันนี้ไปไหนเนี่ย ของขนาดนี้นะฮะยัดเข้าไปในนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันหมดหรือเปล่าสรุปเรายัดหมดนะครับนี่รถตู้คันเดียวใส่ได้ทุกอย่างรวมถึงนี่นะครับอุปกรณ์ช่วยเหลือเลยนะครับแค่นี้เราก็พร้อมออกเดินทางตอนนี้เราก็มาถึงที่ราชภัฏลำไพพรรณีนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับทีมงานก็ขนของลงไปแล้วไม่รอเลยเดี๋ยวไปดูครับว่ามีอะไรบ้างภาพที่สื่อออกไปถ้าสาวๆเห็นแล้วพุงมันเยอะเลยมันโอ้ราคาผมบอกผมนิดนึงอย่าเผลออย่าเผลอ วันนี้ทำอะไรบ้างครับอาจารย์ต่อ วันนี้ก็มาถึงปั๊บเราก็จัดเรียงอุปกรณ์ตามสเต็ปของเชียร์เตอร์เลยครับมีเทปบอดี้เสาอาคารเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวเราจะย้อมหลังคาเนี่ยเป็นน้ำทะเลเลยครับเพราะเมืองจันทร์อยู่ริมทะเล แล้วเราก็ลายน้ำขึ้นที่หลังคาเป็นลวดลายไว้ตามเสาตามอะไรแล้วก็มีไฟหยอดหมดของเป็นบอดี้เชฟของเสาแล้วก็ตามที่อาจารย์คนนั่งเราจะมีไฟแบบเรื่องๆว่าใช้อลังการงานสร้างเลยครับยึดเมืองจันทบุรีเป็นชุมนุมเจ้าตากวันนี้เขาคุยว่าจะเห็นทะเลบนหลังคาจริงไหมครับใครเป็นคนพูดครับผมไม่ได้เป็นคนพูดนะครับผมพูดเองคุณจะเห็นทะเลกลับด้านนี้เห็นทะเลบนหลังคาคุณจะเห็นทะเลอยู่บนหลังคาแทนอันนี้ทีมงานเราก็กำลังเซตอัพนะครับวางไฟนะครับระบบไฟตามที่เขาได้อวดอ้างไว้นะฮะว่าจะมีทะเลบนหลังคานี่นะครับเดี๋ยวรอดูทะเลจะมีจริงไหมตอนนี้ก็เริ่มเห็นแสงสว่างแล้วนะครับมาแล้วด้านขวาด้านซ้ายนะครับไฟติดละพอเสียบไประเบิดตุ๊บเขามาทำไฟดับครับเราต้องเป็นทั้งไลติ้งทั้งเป็นช่างบำรุงทั้งเป็นอะไรทุกอย่างจะเป็นทุกอย่างให้คุณแล้วเขามาทำไฟดับครับแล้วก็ตรงนี้พี่แฟนออกไหมเดี๋ยวขึ้นเขาว่าทะเลมาแล้วครับตอนนี้เราก็เริ่มโฟกัสไฟนะครับลูกกับดวงที่สองมาดวงแรกลงเป็นไงวันนี้เป็นไงบ้างครับตอนนี้ก็ไปประมาณ40แล้วครับอายุอะไรครับเกินแล้วครับผม45ผมใกล้ปลดเกษียณแล้วครับเหลืออีก4 ปีก็ปลดเกษียณแล้วแต่พี่เอชิงปลดไปก่อนผมก็เศร้าทีนี้จะเป็นดราม่าตอนนี้เรากำลังรอพี่ลูกคนเดียวครับเพราะว่าเขาบอกมีเวลาแค่3 ทุ่มเขาต้องทำให้เต็มที่เพราะผมอยากกลับแล้วอยากกลับไปนอนแล้วข้าวยังไม่กินเลยเดี๋ยวพาไป
ข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้ม โอเค โอเค งั้นวันนี้เราก็น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเค พรุ่งนี้เราก็ลุยกันต่อ ลุยต่อวันนี้3 ทุ่มเดี๋ยวต้องเสียโอทีเขา โอเค บ๊ายบาย เจอกัน ไป